สวัสดีครับทุกท่านครับทุกท่านก็อยู่กับคลิปวิดีโอรีวิวของ Tommy Gun Blank ผมจะมารีวิวโปรดักต์ของแบบแมนๆให้ทุกท่านดูกันอีกนะครับวันนี้ของสะสมของผมมันคือปืน Blank Firing Gun ที่วางกันอยู่ตรงนี้มาจากประเทศเดียวกันนะครับแต่คนละบริษัทกันมาทดสอบยิงด้วยลูกโอกุซานกล่องสีเหลืองปอกสีเงินที่เขาก็เสียงดังมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่าระบบการทำงานของปืนทั้ง3กระบอกนี้กระบอกไหนจะติดขัดกระบอกไหนจะไม่ติดขัดแต่ก่อนที่จะไปดูนั้นต้องรบกวนให้ทุกท่านกด Subscribe สำหรับรายการ Tommy Gun Blank Channel ข้างหน้านี้ให้ผมเลยนะครับกดแล้วยังครับถ้ากดแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มจากโบ F92 กระบอกนี้กันเลยนะครับโบ F92 กระบอกนี้จำลองทรงปืนเหมือน Beretta 92นะครับซึ่งปืนก็ผลิตออกมาทรงก็จำลองคล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเอาไปใส่ในซองปืนของปืนบีกันก็จะใส่ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่สีเป็นสีเพ้นท์ดำนะครับแต่ดูทนทานดูแข็งแรงมากนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับบรรจุไปแล้วทั้งหมด15นัดลูก9 มม PAK นะครับผมจะยิงหมดแม็กเลยอันนี้มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับยิงหมดสไลด์ปืนก็ค้างนะครับแล้วก็มีควันกลุ่นออกมามีคราบเขม่าบริเวณนี้นะครับตอนนี้ความรู้สึกที่บริเวณช่องรังเพลิงอุ่นๆนะครับยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับตัวโบร F92 ผ่านนะครับต่อมาเรามาดู Beretta S56 ที่จำลองทรงปืนเหมือน CZ75 ผนวกกับปืนฮิตเลอร์หรือเปล่ามีปีกนกฮิตเลอร์ด้วยนะเรามาดูกันแมกกาซีนก็บรรจุ15นัดเหมือนกันนะครับใช้ได้เราดูมุมนี้นะครับก็สไลด์ค้างนะครับแต่มองเห็นได้อย่างชัดเจนของ2รุ่นนี้นะครับก็คือพอยิงไปปุ๊บเนี่ยตรงช่วงบริเวณลำกล้องนะครับของปืนจะมีรอยถลอกออกซึ่งนั่นหมายถึงสีนะครับที่ผลิตขึ้นมามีความทนทานมีความแตกต่างกันในส่วนด้านนี้ระหว่างกระบอกแรกกับกระบอก2นะครับต่อไปเรามาดูที่รีเทลบาลอน HK นะครับกระบอกนี้สีจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับสีของชาวบ้านเขาเนี่ยจะเป็นเพ้นท์เป็นสีดำดูแน่นหนาดูเงาแบบกึ่งด้านกึ่งเงาผสมกันแต่เจ้าบาลอน HK กระบอกนี้มาเป็นสีด้านดูแบบด้านเกินไปนะครับจนแบบมีคราบเกลืออะไรเนี่ยติดอยู่ในช่องของรางกันลื่นเลยนะครับสีก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูถ้าจะถลอกง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมต่อไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับยิงหมดสไลด์ก็ค้างนะครับแต่ว่ามาดูที่ลำกล้องกันครับเราจะมองเห็นทั้งหมด3บริษัทนะครับลำกล้องใครที่ยังมีสภาพสวยที่สุดตรงนั้นก็บอกให้ทุกท่านรู้ว่าสีและฟินิชของแต่ละกระบอกมีความแตกต่างกันนะครับในที่สุดทั้ง3กระบอกนะครับเราทำการทดสอบด้วยลูกโอกุซาน9 มมกับกล่องนี้นะครับก็ไม่มีกระบอกไหนติดขัดไม่มีแจมเลยก็ถือว่าเป็นปืนแบงค์ฟาริงกันที่สุดคุ้มของผมกระบอกหนึ่งเหมือนกันถือว่าระบบการทำงานใช้ได้นะครับไม่เลวแต่ไม่รู้ว่ายิงแม็กต่อไปจะติดขัดหรือเปล่าก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีกระสุนเยอะกว่านี้ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันอีกนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับผมมากเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ